ดิเกหรือจิเกมีต้นกำเนิดจากการสวดสรรเสริญพระเจ้าของชาวไทยมุสลิมที่ถูกผสมผสานเข้ากับละครรำของไทยในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เกิดเป็นละครแบบใหม่เรียกว่าลิเก